สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสายเฮลเกตเนี่ยที่ผมบอกว่ามันอ่อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรตรงไหนบ้างนะครับสกิลไหนมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทียบกับสกิลอัชูราสไตล์ที่เป็นของคลาส2ให้ด้วยนะครับพอดีไปเทสมาแล้วมันเห็นอะไรแปลกๆก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูเผื่อให้คนดูช่วยรีเช็คด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและขอฝากร้านยาดาเกมเซ็นเตอร์ไว้ด้วยนะครับร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถเติมผ่าน LINE แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้บริการดีมากๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลยสาเหตุที่ผมมาเทสอันนี้นะครับเพราะว่าตัวสกิลของอาชูราเองเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ดาเมจที่ค่อนข้างเยอะนะครับที่สำคัญก็คือมันสามารถเจาะเกาะได้ด้วยแต่ว่าสำหรับตัวเฮลเกตเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเจาะ100หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นสกิลที่เพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวจะเทสในคลิปนี้ให้เลยนะครับซึ่งถ้าคำนวณคร่าวๆสำหรับตัวอาชูราสไตล์นะครับมันก็จะคำนวณที่160บวกกับ SP ที่เรามีอยู่หาร20เนาะแล้วก็คูณ100ถ้าเกิดเราตีว่า SP เรามีประมาณ 10,000 นะครับหาร20ก็จะเท่ากับ500แล้วก็บวก160ก็จะเป็น660นะครับคูณ100ก็คือ 66,000% อันนี้คือในกรณีที่ SP 10,000 นะครับถ้าทำ SP ได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็จะสูงกว่านี้อีกตัวเปอร์เซ็นต์มันนะแล้วก็นั่นแหละเรื่องของการคิดเกาะกับไม่คิดเกาะนะครับเพราะว่าจากที่ทราบกันมาก็คือค่าเจาะเกาะกับค่าเกาะของศัตรูเนี่ยก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบเจาะน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ดาเมจของเราเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมากทั้งที่ค่า PVP บนนั้นอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดเกาะเยอะนั่นเองอย่างแรกเลยก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเทสกับการ PVP หรือว่าต่อยคนนะครับโดยจะให้ดูก่อนว่าพวกเซตอัพต่างๆเนี่ยเป็นยังไงสำหรับสายอาชูรากับสายเฮลเกตเนี่ยผมทำพรีเซตไว้แล้วอาจจะเป็นพรีเซตของเฮลเกตนะครับอันนี้จะเป็นแบบของ PVP ล้วนๆเลยซึ่งออฟแมก็จะเป็นพวกของ PVP แล้วก็อันไหนที่บวกดาเมจได้ก็จะใส่เข้าไปนะครับรวมถึงสนับอันนี้ก็จะเป็นสนับของเฮลเกตแล้วก็สำหรับตัวเสื้อผมจะใช้เป็นเซตเทเบซิ่งนะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมเนี่ยลองแล้วเซตเทเบซิ่งจะแรงกว่านะครับสำหรับสายเฮลเกตทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของอาชูราเนี่ยผมก็จะใช้สนับของมันเลยก็คือสนับฟิสแต่ว่าเซตเสื้อเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Master of Magic นะครับเพราะว่าอันนี้จะได้ SP เยอะเราก็จะไล่สกิลไปเรื่อยๆพวกเซนอะไรเงี้ยย้ำๆไปนะครับให้ Max SP มันเพิ่มขึ้นส่วน Off Mag ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นพวก SP หมดเลยนะครับอาจจะไม่ได้สวยขนาดที่ว่าเป็น SP 3 แถวเหมือนอันนี้นะมีแบบ2แถวแบบเนี้ย2แถวแล้วก็ห้อยไม่รู้อีกอันนึงยังไงนะครับไม่ได้สวยขนาดนั้นอันนี้มีแค่แถวเดียวด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆไปก่อนการหัวผมก็จะไปใส่เป็นกาลัด2ใบประมาณนี้นะครับได้อินกับ SP ส่วนการรองเท้าใส่เหมือนกันคือเวลิต3ดาว2ใบนะครับแล้วก็เซตัสเนี่ยผมจะลงเป็นเซน99อิน99นะครับสำหรับสายอาชูราจริงๆก็ไม่ได้มีผลนะไม่ว่าจะเป็นเฮลเกตหรือว่าอาชูราสแตทนี้ก็ทำดาเมจได้พอๆกันอยู่ดีนะครับถ้าเทียบกับตัวสแตทนะเด็กกันลักมันได้ ATK มันนิดเดียวเท่านั้นนะครับแทบจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่สรุปโดยรวมก็คือตัวละครผมเนี่ยจะมีค่าเจาะเกาะอยู่ที่ 3,099 นะครับแล้วก็จะมี PVP ดาเมจอยู่ที่ประมาณ 3,500 ก็พยายามลดขนนกเจาะเกาะออกนะครับส่วนอีกตัวละครที่เทสเนี่ยก็จะมี P Defense อยู่ที่ 7,000 นะครับแล้วก็จะมี PVP Reduct อยู่ที่ประมาณ 5,300 ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะครับแต่จะเห็นได้ว่าค่าเจาะเกาะกับค่าเกาะเนี่ยห่างกันประมาณ 4,000 ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสดาเมจของสายอาชูราก่อนนะครับโดยตัวที่เทสเนี่ยจะเคลียร์เกาะขาวออกก่อนนะแล้วก็ลุ้นป้องกันจะมีแค่ตัว Surging Protection สีม่วงอย่างเดียวนะครับ SP ตอนที่ใช้เซต Master Magic แล้วก็บัฟให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,400 นะครับต่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ5ล้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าติดตัว Surging Protection เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ3ล้านนะครับแล้วก็มีโดดขึ้นไปถึง6ล้านด้วยนะก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าติดรูนก็จะอยู่ที่ประมาณ3ล้านถ้าไม่ติดก็อยู่ที่5ล้านถึง6ล้านนะครับสำหรับบิลของอาชูราจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็น Set Basing แล้วก็สนับของตัว Hellgate เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Hellgate จะเป็นยังไงอันนี้ผมมี Nexus ที่ชาร์จ5วิแรงขึ้น 200% ด้วยนะครับต่อยไปก็จะดาเมจอยู่ที่2ล้านนะครับแล้วก็จะมี3ล้านด้วยนะครับดาเมจ3ล้าน2ล้านถึง3ล้านประมาณนี้ยังไม่เห็นเลข4ล้าน5ล้านอะไรเลยนะครับทีนี้ผมจะต่อยกับตัวละครเดิมนะครับแล้วก็ผมจะเพิ่มค่าเจาะเกาะเป็นประมาณ 3,700 แล้วก็ PVP บนนั้นอยู่ที่ประมาณ 3,700 เหมือนกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ PDEF จะเหลือ 3,800 นะครับอันนี้ไม่ได้แอสซัมเนาะแอสซัมก็จะ 7,000 นะครับแล้วเดี๋ยวลองมาเทียบดาเมจของตัว Hellgate กันนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับก็จะเก็บตัว Power ให้ครบ40ก่อนแล้วการดาเมจมันจะได้ไม่ต่างกันเยอะนะครับเดี๋ยวลองสกิลอาชูราก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ3ล้านนะก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ3ล้าน4ล้าน5ล้านประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ SP ไม่เต็มก็นั่นแหละครับเรื่องของการเจาะเกาะอาชูราก็เจาะ100นะแล้วก็ชาร์จ5วิแล้วก็ต่อยนะครับ2ล้านนะครับดาเมจเท่าเดิมเลยเท่ากับตอนที่เกาะประมาณ 7,000 เลยนะครับเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยประมาณเดิมเลยประมาณ2ล้านนะครับซึ่งจำนวน P Defense ที่มากขึ้นประมาณแบบ2เท่าเลยจาก Asam เนี่ยมันทำให้ดาเมจของตัว Hellgate เท่าเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมากๆเนี่ยผมมองว่าตัว Hellgate ก็เจาะเกาะเหมือนกันนะครับแต่จากที่เทสนะครับผลสรุปโดยรวมตัวเลขเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าสำหรับสาย Hellgate นะครับแต่ผมยังไม่สรุปนะเพราะว่า Hellgate เนี่ยมันไม่ได้ออกแค่ฮิตเดียวนะครับตัวละครที่ลองเนี่ยอาจจะบางเกินไปก็คือแบบพอมันต่อยฮิตแรกปุ๊บตายเลยฮิตที่2ของ Hellgate มันยังไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคูณ2ไปตีคร่าวๆนะซึ่งถ้าเกิดดูจากตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยก็เราต่อยไป 2M เนาะถ้าเกิดว่าแบบคนที่โดนครบจำนวนเลยก็จะเป็น 4M โดยประมาณซึ่งรวมๆดาเมจก็มีเบากว่าตัวอาชูล่าด้วยนะครับส่วนนี้เราเฮลเกตไปประมาณ3ล้านนะครับก็ถ้าคูณ2ก็คือ6ล้านซึ่งมันก็จะแรงกว่าตัวดาเมจของอาชูล่าโดยเฉลี่ยนะครับแต่ถามว่าอาชูล่าไป6ล้านมีไหมก็มีให้เห็นนะแต่มันก็ไม่ได้บ่อยครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ3ล้าน5ล้าน3ล้าน5ล้านประมาณนี้พอมาถึงประมาณตรงนี้ก็น่าจะรู้ได้แล้วเนาะจากการเทสในครั้งนี้กับตัวละครนี้นะครับอาชูล่าจะดาเมจแรงกว่าตัวเฮลเกตนะครับบางคนอาจจะเห็นเลขแล้วแบบรู้สึกว่ามันก็พอๆกันนะเฮลเกตกับตัวอาชูล่าสไตร์นะครับเผลอๆเฮลเกตเนี่ยบางทีมันอาจจะแรงกว่าด้วยแต่ก็อย่าลืมว่าผมมี SP Full Buff ที่ยังไม่ถึง 10,000 เลยถ้าคนที่สามารถทำ SP ได้มากกว่านี้นะครับแบบบิวของมาอาชูล่าเต็มตัวมากๆเลยเนี่ยดาเมจของอาชูมันก็จะมากกว่านี้อีกนะแล้วก็มันจะมีเพดานของเปอร์เซ็นต์สกิลที่สูงมากๆเลยถ้าเทียบกับเฮลเกตที่มันจะตันค่าหนึ่งเวลาที่ชาร์จเต็มแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องสกิล Burning Power ที่เป็นอันติของสาย Hellgate ซะหน่อยละกันนะครับสกิลนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าดาเมจมันแรงนะครับแล้วก็สามารถใช้งานในการเล่น PVP ได้ค่อนข้างดีเอาไว้แบบสมมติว่าถ้าติดเกาะขาวเนี่ยอาจจะใช้สกิลนี้เพื่อเผาเกาะขาวของฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วค่อยต่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสกิลนี้มันค่อนข้างกากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดน CC เราอาจจะโดนสะเก็ดระเบิดโดนสะเก็ดพ่นไฟอะไรสักอย่างนะครับทำให้ติดมินิสตันขึ้นมาหรือว่าติดฟอสติดฟีดอะไรขึ้นมาเนี่ยสกิลนี้มันก็จะหยุดทำดาเมจทันทีเลยนะครับและหลังจากที่สกิลนี้มันหมดไปนะครับตัว True Self Power เนี่ยมันก็จะหายไปเหลือ0เลยบางคนอาจจะบอกว่าเราใช้ Burning Power เพื่อลดเลือดก่อนแล้วค่อยต่อย Hellgate ได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเลือดน้อยเนี่ย Hellgate มันก็จะยิ่งแรงซึ่งก็ใช่ครับมันทำให้ Hellgate แรงขึ้นแต่ว่าเราก็จะเสียตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า Power of True Self เนี่ยมันจะให้ ATK เราสูงสุดถึง 40% ตรงนี้ก็จะเหลือ0ไปแต่ว่าจะได้สกิลดาเมจตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแทนดาเมจมันก็จะไม่ได้แรงแบบสุดขนาดนั้นอยู่ดีนะครับมันก็จะต้องมีส่วนที่เสียไปด้วยและกว่าเราจะสามารถเก็บให้มันขึ้นมา40อีกรอบนึงเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าแรมเพจเนี่ยมันก็ให้แค่ประมาณ3หน่วยเองถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มาอยู่รวมๆกันเยอะๆนะครับอีกทั้งถ้าเกิดว่าเราใส่รูนในการ PVP นะครับรูนที่ทำให้เราถึกมากๆเนี่ยก็จะมีตัวพวกแบบ Curate Blessing ที่เป็นรูนทองแล้วก็ใครที่ทำสีม่วงก็ทำเป็นเบฟฮาร์เลเวล4ก็ได้นะครับ2รูนนี้เนี่ยเป็นรูนที่ถึกมากๆแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเราจะต้องมีเลือดมากกว่า80% สำหรับเบฟฮาร์ดแล้วก็ตัว Curate Blessing เนี่ยต้องเลือดมากกว่า 70% ไม่งั้นมันก็จะไม่ทำงานนะครับเท่ากับว่าเรากด Burning Power เนี่ยเลือดเราหายไปครึ่งนึงรูนนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับเหมือนไม่ได้ใส่ตัวเรามันก็จะบางไปโดยปริยายเพราะว่า Curate Blessing เนี่ยมันไม่ให้ PVP Damage Reduction ด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าสกิล Burning Power ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สายนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ข้อดีที่สกิล Hellgate มันจะดีกว่า Ashura เนี่ยก็คือมันมีหลายฮิตครับตอนนี้ของการดาเมจมันมีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรูนพวกตัวเนี่ย Curate Blessing หรือว่า Brave Heart นะครับไหนจะเฟือง Holy Light Shield อีกแล้วก็ตัวยอดฮิตสำคัญเลยนะครับก็คือในเรื่องของ Nebula ผ่านนั่นเองลดดาเมจลงไปค่อนข้างเยอะเลยซึ่งถ้าเกิดดาเมจของอาชูล่าเนี่ยมันจะมีแค่ฮิตเดียวนะครับปล่อยไปตึ้มเนี่ยมันก็จะโดนหักจากพวกของกันทั้งหมดเลยนะครับแต่กลับกันนะครับเฮลเกตเนี่ยมันจะมี2ฮิตถ้าเกิดสมมุติว่าเราต่อยแบบแรงๆเนี่ยนะฮิตแรกเนี่ยมันจะโดนลดจากพวกรูนพวกเนบิวล่าต่างๆนะครับแต่ว่าฮิตที่2เนี่ยมันจะไม่โดนลดครับทำให้โดยรวมแล้วดาเมจของเฮลเกตมันจะโดนลดน้อยกว่าอาชูล่าครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวอาชูล่าเนี่ยเราบิวแรงสุดๆเนี่ยมันจะแรงห่างกับเฮลเกตขนาดไหนนะไม่ใช่ว่าโดนหักเต็มๆแล้วแม่งยังเสือกแรงกว่าเฮลเกตอีกนี่ก็ตัวใครตัวมันละก็ไม่น่าขนาดนั้นซึ่งพอมาคิดแบบนี้เนี่ยเฮลเกตก็ยังน่าใช้งานอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเขาใส่รูนป้องกันหรือว่าของป้องกันเยอะๆแต่ถามว่าสกิลมันเก่งไหมก็อาชูล่ายังสามารถเข้ามาเทียบเท่าได้นะครับเป็นถึงสกิลคลาส 3แท้ๆก่อนจะจากกันผมขอทิ้งคำถามไว้นิดนึงละกันนะครับว่า
ทำไมสกิล Ashura Strike ที่เป็นสกิลของคลาส2มันถึงได้มี Impact กับตัวอาชีพชูล่าขนาดนี้นะครับทำไมถึงได้มีกรณีที่ Ashura Strike มันมีดาเมจแรงกว่าตัว Hellgate ได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะ Ashura Strike มันเก่งหรือว่าตัว Hellgate ที่เขาทำออกมาเนี่ยมันกากหรือมันบั๊กหรือมันคิดดาเมจแปลกๆหรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับยิ่งเทสก็ยิ่งมีแต่ความงงไปหมดเลยนะครับหวังว่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยแต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เพราะยิ่งเทสยิ่งงงฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วยละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแล้วทุกคนบ๊ายบาย